มันเป็นเครื่องบินที่พลิกโฉมของสมรภูมิกลางเวหาคุณรู้ได้เลยว่ามันเป็นนักสู้ที่จะครองเวหามันทำให้สมรภูมิกลางเวหากลับมาอยู่ในมืออเมริกาและยกระดับมาตรฐานไว้จนสุดสูงอัตราความสำเร็จคือ104-0ไม่เคยมีมาก่อนในการรบบนน่านฟ้านี่เป็นเรื่องราวเบื้องหลังของยักษ์ใหญ่ที่อยู่บนฟากฟ้าเครื่องบิน F-15 เอาชนะเสียงวิจารณ์ได้อย่างไรรอดจากโศกนาฏกรรมอย่างไรมันกลายเป็นเจ้าเวหาของโลกได้อย่างไรดีมากมันต้องอย่างนี้สิและกรุยทางสู่สวรรค์เบื้องบนได้อย่างไรเคยมีคนคิดว่ามันเป็นไปไม่ได้นะคะมกราคม ปี 1999 ประธานาธิบดียูโกสลาเวียโบดัน มิโลเซวิชเปิดฉากการรบแยกประเทศเป็นสิ่งเสี่ยงกองทหารชาวเซอร์เบียฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ชาวบอสเนียและอาร์เมเนียผู้อพยพที่หวาดกลัวมาอยู่ตรงชายแดนเป็นฤดูหนาวพวกเขาไร้ที่ไปมีหลายพันคนถูกบังคับให้ออกจากหมู่บ้านออกจากบ้านเพราะปืนนาโต้คิดจะใช้แผนใหม่ภารกิจร่วมของพันธมิตรที่จะเอาชนะชาวเซิร์ฟจากบนฟ้านาโต้หวั่นเกรงว่ามันอาจจะทำให้เกิดสงครามภาคพื้นดินในยุโรปพันโทไมเคิลชาวเวอร์เคยดำรงตำแหน่งเป็นเจ้าหน้าที่อาวุธของฝูงบิน F-15C ในภารกิจของทัพพันธมิตรมันเป็นการตั้งรบครั้งแรกในประวัติศาสตร์ที่เราพยายามเอาชนะโดยใช้กองทัพอากาศเพื่อโจมตีเป้าหมายโดยไม่มีกองทัพบกมาเกี่ยวข้องสงครามเวหาใกล้จะเกิดแต่มีปัญหาระบบป้องกันของเซอร์เบียนั้นไร้เทียมทานเพราะมิตรประเทศข้างเคียงอย่างรัสเซียประเทศรัสเซียขายอุปกรณ์ทางทหารให้กับเซอร์เบียมีทหารจำนวนมากผ่านการฝึกจากรัสเซียดังนั้นจะพูดได้ว่าพวกเขาแนบแน่นกับทหารของประเทศรัสเซียมากนาโต้อาจทำให้สงครามเย็นแย่ลงแต่ยังมีทางเลือกอยู่หากเราไม่ทำอะไรเลยจะมีความเสี่ยงมากกว่าการที่เราได้กระทำมีนาคมปี 1999 คืนแรกของสงครามเครื่องบินพันธมิตร 16 ลำมุ่งหน้าไปน่านฟ้าของเซอร์เบียพร้อมที่จะโจมตีในด้านผู้นำกองทัพอากาศพึ่งพาเครื่องบินโจมตี F-15 มันเปรี่ยวไวและพิศวงรอบตัวกองทัพอากาศเลือกใช้มันเมื่อต้องเข้าสู่สมรภูมิรบแบบกลางเวหาเครื่อง F-15 ได้รับการออกแบบให้มีความสามารถในการเป็นเจ้าเวหาเครื่องยนต์เทอร์โบเพรตแอนด์วิทนีย์2เครื่องทำให้ F-15 ทำความเร็วถึง 2.5 มัคหรือเป็น 2.5 เท่าของความเร็วเสียงนี่คือจุดที่แรงดันออกมาคุณจะเห็นว่ามีเขม่านิดหน่อยนั่นก็เพราะว่ามีความร้อนสูงมากและมีพลังงานมากมายออกมาจากตรงนี้เครื่อง F-15 สามารถบินได้เร็วกว่าเครื่องบิน 747 ถึง 3 เท่าเครื่องยนต์ขนาดใหญ่ของมันทำให้เกิดแรงดันมากกว่า 50,000 ปอนด์แรงดันมหาศาลที่เกิดขึ้นด้านหลังเครื่องบินทำให้เราบินได้เร็วเราจึงบินได้สูงกว่าคู่ต่อสู้ที่ยุโรปตะวันออก F-15 2 ลำคุ้มครอง F-117 Stealth 10 ลำกับเครื่อง B-2 2 ลำในน่านฟ้าเซอร์เบียเครื่องบินล้ำสมัยมูลค่า$10,000 ล้านอยู่ใต้การอารักขาของ F-15 เครื่องบินทิ้งระเบิดเชี่ยวชาญในการโจมตีภาคพื้นดินแต่บนฟ้าเป็นอีกเรื่องหนึ่งหากทหารชาวเซิร์ฟเห็นพวกมันเครื่อง F-15 อาจเป็นทางรอดเดียวของพวกเขาแค่ลำเดียวก็เป็นเรื่องแล้วหากเราไม่เห็นฝ่ายตรงข้ามจนเขาอยู่ข้างหลังพวกเราแค่ยิงตกลำหนึ่งก็เป็นเรื่องแล้วมันอาจทำให้สงครามทั้งหมดสิ้นสุด
แต่ว่าภายในไม่กี่นาทีพันโทไมเคิลชาวเวอร์ก็มองเห็นยานบินที่ไม่อาจระบุสัญชาติ เรารู้ดีว่ากองทัพอากาศเซอร์เบียมีแต่เรื่องมิก 29 พวกเขามี 14 ลำ เราบินไปแล้วก็บินวน1 รอบ จากนั้นก็อ้อมกลับ แล้วผมก็เห็นสัญญาณเรดาร์ ผมคิดว่ามีข้าศึกอยู่ 2-3 ไมล์ข้างล่าง เขาวนมาแล้วก็ในตอนนี้ผมเห็นในเรดาร์ทันที่ว่ามันจะอยู่ในตำแหน่งเดิม มันเข้ามาใกล้ผมมากขึ้น ผมก็เลยเมื่อ 25 ไมล์แล้ว ชาวเวอร์กำลังมีภัยเพราะสภาพแวดล้อมที่ซับซ้อนทำให้เขาลำบาก สงครามกลางเวหาเหนือโคโซโวแตกต่างจากสงครามในทะเลทรายที่เกิดขึ้น 2-3 ปีก่อนมาก นักประพันธ์ดรเรเบคก้าแกรนท์เป็นหนึ่งในผู้เชี่ยวชาญฝ่ายพลเรือนด้านประวัติศาสตร์และเครื่องบินของทัพฟ้า เครื่องบินของพันธมิตรที่บินให้นาโตสามารถทำงานได้ในพื้นที่เล็กกว่ามากเหนือฟ้าโคโซโวเครื่องมิกซ์จากกองทัพเซอร์เบียสามารถบินเข้ามาใกล้พวกเราได้ดีกว่าเครื่องบินที่ใช้ในกองทัพพันธมิตรซะอีกในระยะใกล้เคียงคุณไม่อาจทำผิดพลาดและเวลาไม่อยู่ข้างคุณสมมติมี2 เครื่องบินด้วยความเร็วมัค 1พวกเขาต้องเร็ว2 มัคเพื่อเข้าใกล้ระยะจากร่น1 ไมล์ทุก30 วินาทีคุณมีเวลาไม่มากต่อให้คุณอยู่ห่าง 20-30 ไมล์คุณอาจจะมีเวลา 15-20 วิเพื่อแก้ปัญหาเหล่านี้ก่อนที่สถานการณ์จะเลวร้ายชาวเวอร์มีเวลาไม่กี่วิเพื่อตัดสินว่าเขาเจอกับเครื่องของข้าศึกหรือเครื่องของพันธมิตรเขาจ้องมองเรดาร์ที่อยู่ตรงจมูกของ F-15 เรดาร์จะส่งรหัสสัญญาณอิเล็กทรอนิกส์เพื่อให้เครื่องบินไม่ปรากฏสัญชาติตอบกลับมาเรดาร์สามารถบอกรายละเอียดที่เกี่ยวกับเครื่องบินได้และไม่ใช่แค่เรื่องความสูงความเร็วเป้าหมายและอื่นๆแต่ว่ามันอาจบอกได้ว่าเป็นเครื่องอะไรเป็นเครื่องมิก 29 SU 27หรือว่า747นักบินเรียกว่าสัญญาณตอบไม่ก็ตายหากเครื่องที่ได้รับสัญญาณเป็นมิตรมันจะตอบกลับทันทีเครื่องยังคงมุ่งหน้ามาหาไมเคิลชาวเวอร์แต่ทว่ามันไม่ตอบกลับทันใดนั้นผมก็ภายใน 2-3 วินาทีผมก็รู้ว่าเป็นมิก 29ตอนนั้นความดันเลือดของผมสูบฉีดอย่างรุนแรงชาวเวอร์รู้ทันทีว่าเครื่องมิกไม่ได้พุ่งเป้ามาที่เขาแต่เป็นหนึ่งในเครื่อง F-117 ข้างหลังเขาที่เขาคุ้มกันต่างหากชาวเวอร์ต้องเล็งมิสไซล์ของเขาด้วยความแม่นยำเขาเตรียมกดปุ่มยิงมิสไซล์แล้วยิงมันกลายเป็นลูกไฟขนาดใหญ่ผมมองเห็นลูกไฟและผมมองเห็นเครื่องลำนั้นดิ่งลงสู่พื้นผมจึงพูดว่าสปัตวันทางวิทยุแล้วก็มองดูมันกระแทกพื้นสเปรดวันแปลว่าไม่แค่ยิงโดนแต่ยิงตกสเปรดวันครั้งนี้เกิดขึ้นได้ทันเวลาเครื่องนั่นเข้ามาใกล้ 2-3 พันฟุตเครื่องมิกซ์ของเซอร์เบียเข้ามาใกล้เครื่อง F-117แน่นอนว่านักบินของเราผู้กองไมเคิลชาวเวอร์ได้ช่วยเครื่อง F-117 เอาไว้เครื่องมิกของเซอร์เบียไม่เป็นภัยอีกเครื่อง B2 กับ F-117 ได้ทำงานด้วยการกำจัดเป้าหมายทางทหารหลาย10 แห่งเครื่อง F-15 เป็นผู้นำอีกครั้งโดยเคลียร์เครื่องมิกซ์ของเซอร์เบียและทำให้นาโตได้เปรียบในสงครามเวหาและหยุดการละเมิดสิทธิมนุษยชนที่เกิดขึ้นในโคโซโวหลังทิ้งระเบิด2 เดือนมิโลเซวิกยอมแพ้3 ปีหลังจากเปิดตัวเครื่องบินนักบินกลุ่มแรกของ F-15 จะแสดงให้โลกเห็นว่าของเล่นใหม่เป็นอย่างไรมกราคมปี 1975 ฐานทัพอากาศแกรนด์ฟอร์ก นอร์ทดาโคตานักบินเครื่อง F-15 สวมชุดทนแรงกดดันจากความสูงและเตรียมตัวทดสอบเครื่อง F-15 Eagle เป้าหมายเพื่อทดสอบขีดจำกัดของเครื่องบินดูว่ามันเร็วแค่ไหนและทำอะไรได้บ้าง
F-15 ออกบิน 17 วินาทีให้หลัง มันก็บินได้เร็วกว่าความเร็วเสียง มันหักหัวขึ้นและบินขึ้นจนเกือบจะเป็นแนวตั้ง ภายใน 3 นาที F-15 ก็บินขึ้นไปเหนือพื้น 98,000 ฟุต เร็วกว่าเครื่องบินทุกชนิดที่เคยมีมา ใครก็ตามที่ได้ขับหรือเห็น F-15 ตอนบิน จะรู้สึกมั่นใจว่ามันเป็นเครื่องบินรบที่สุดยอดที่สุดที่กองทัพอากาศต้องการเลยล่ะ นี่คือชัยชนะของทัพฟ้า โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อดูจากสถิติของคู่อริเก่าที่เคยทำเอาไว้ มิกของโซเวียต แต่เพราะสงครามเวียดนามจบแล้ว F-15 ยังต้องพิสูจน์ตัวเองในสนามรบอยู่ มันได้โอกาสในสถานที่ที่ไม่คาดคิด ปี 1979 สงครามเย็นไปถึงตะวันออกกลาง ประเทศพันธมิตรโซเวียตอย่างซีเรียกับอียิปต์มีอาวุธที่ล้ำสมัย ของยอดนิยมเครื่องมิก อิสราเอลหันมาหาสหรัฐขอความสนับสนุน พวกเขาปกป้องตัวเองจากภัยคุกคาม พวกเรามีสัมพันธ์อันดีกับกองทัพอากาศอิสราเอลเสมอนะครับ เราแลกเปลี่ยนความรู้ด้านเครื่องบินกับแท็กติก ตอนพวกเขาเห็น F-15 พวกเขาต้องการ F-15 ในทันทีเลยครับ 27 มิถุนายน ปี 1979 อิสราเอลสั่งซื้อเครื่องบินใหม่ของอเมริกา 25 ลำ อาวุธใหม่มาถึงทันเวลา 2-3 นาทีก่อนเที่ยง มิก 21 ซีเรีย 4 ลำ มายังสนามบินอิสราเอล โจมตีกระทันหัน อิสราเอลรู้ว่ามันมา และแจ้ง F-15 4 เครื่องที่บินลาดตระเวนอยู่ ผมจำได้ว่าเส้นขอบฟ้าวันนั้นมันเคลียร์มาก และด้านล่างเรามีเมฆรวมตัวอยู่นิดหน่อย พวกเราได้ไฟเขียวให้ไปเพื่อเข้าไปขัดขวางเครื่องมิก นายพลจัตวาโมเช่เมลนิกเป็นหนึ่งในสุดยอดนักบินของกองทัพอิสราเอลมากว่า 38 ปี วันนั้นในปี 1979 เขานั่งอยู่ในเครื่องบินรบที่ไม่เคยใช้ในการรบจริงมาก่อนเลย เราได้รับสัญญาณจากเรดาร์ว่ามองเห็นเครื่องมิกมันอยู่ห่างออกไปราว30หรือ25ไมล์และเราได้รับอนุญาตให้ยิงมันได้ เพื่อดูว่าต้องยิงตรงไหนเมื่อไหร่ เมลนิกต้องพึ่งพาจอด้านหน้าของ F-15 จอทางด้านหน้า หรือฮัทก็คือแผ่นแก้วโปร่งแสงที่ตั้งอยู่บนสุดของจอบังคับการในห้องนักบิน ความเร็ว ความสูง เป้าหมาย ทุกอย่างจะปรากฏอยู่ตรงเบื้องหน้านักบิน ทุกอย่างที่คุณจำเป็นต้องควบคุมจะอยู่บนคันบังคับและคันโยก คุณจะไม่จำเป็นต้องเอามือออกมาบังคับอะไรขณะที่กำลังสู้ ทุกอย่างอยู่ที่ปลายนิ้วของคุณ หน้าจอของเมลนิกแสดงว่าเครื่องมิกกำลังพุ่งเข้ามา นี่คือภาพวิดีโอจริงของโมเช่เมลนิกยิงมิสไซล์ออกไป แต่พลาด ตอนนี้มิกรู้ตัวแล้ว เครื่องมิกย้อนกลับนักบินหักเลี้ยวทันทีไปทางเหนือเพราะว่าเขามองเห็นมิสไซล์นี่คือวิธีการปกป้องมิสไซล์มันตัวผมหมายถึงตัวล็อกเป้าหมายเรดาร์เสียหายแน่นอนว่ามิสไซล์ที่ผมยิงไปไม่มีทางถูกเครื่องมิกตอบโต้ทันทีเขาทะยานเข้าหาเมลนิกที่650ไมล์ต่อชั่วโมงเมลนิกต้องรีบคิดหากลยุทธ์อื่นเพื่อเตรียมรับมือไม่อย่างนั้นอาจถูกยิงหนึ่งในข้อดีของ F-15 มันมีวิธีล้มเครื่องบินข้าศึกได้มากกว่า1วิธี
พวกเรามีอาวุธให้ใช้หลายอย่าง หนึ่งในนั้นเป็นอาวุธ เป็นระยะไกลชื่อแอมแรม แอมแรมเป็นมิสไซล์ที่หวังผลระยะไกล แปลว่าเมื่อนักบินสามารถล็อกเป้าหมายได้แล้ว เรดาร์ของแอมแรมจะนำทางไปหาเป้า นักบินเรียกมันว่า ยิงแล้วทิ้ง นักบินสามารถปล่อยมิสไซล์ได้เกือบจะทุกด้านของเครื่องบิน นี่ก็คือตัวล็อกจรวด มันมีอยู่ทั้งสองข้าง เราเรียกมันว่าเล็บอินซีตอนที่คุณกำลังจะยิงเป้า คุณกดปุ่มยิง มันจะปล่อยจรวดแอมแรมไปกลางอากาศ แล้วมอเตอร์ก็ทำงาน แล้วมันก็จะบินไปหาเป้าทันทีครับ หากเป้าอยู่ใกล้ขึ้น F-15 จะมีมิสไซล์ติดตามความร้อนอย่าง M9 Elsight Wider สำหรับคนที่สามารถหลบมิสไซล์แล้วเข้ามาใกล้ได้ F-15 ยังมีอาวุธอีกชนิดหนึ่ง นี่ก็คือ M61A 1 แก๊สลิงกันมันสามารถยิงได้เร็วถึง6,000 นัดต่อนาที หรือเท่ากับ 100 นัดต่อวิ มันเป็นอำนาจการทำลายล้างที่สูงที่ปลายนิ้วคุณ เหนือฟ้าอิสราเอลดูเหมือนว่านักบิน F-15 โมเช่เมลนิกกำลังต่อสู้เพื่อความอยู่รอด เขายิงมิสไซล์ลูกแรกพลาด ตอนนี้คุณเหลือสองทาง จับเป้าเรดาร์ใหม่ หรือกลับไป ผมหมายถึงกลับไป ใช้นิสัยนักบินเก่า ซึ่งก็คือใช้เรดาร์ที่ดีที่สุดในโลกตาคุณ เมลนิกใช้สายตามองหามิกเหลืออีกไม่กี่วิ และในครั้งนี้เขาจะใช้มิสไซล์ที่ถูกสร้างให้กับ F-15 ของอิสราเอลโดยเฉพาะ มันชื่อ Python 3 มิสไซล์นี้มีชื่อภาษาฮิบรูว่าหัวเป็นคำย่อมาจากคำว่าพระเจ้าลงทัน พระเจ้าจะไม่ยอมให้คุณหลบมิสไซล์นี้กลางอากาศนั่น มันอยู่ในระยะผมจึงกดปุ่มยิงมันโดยทันที มิสไซล์ลูกนี้ก็โดนมิกลำแรก ไม่ถึง 30 วินาทีหลังจากเมลนิกรู้ตัว F-15 ของอิสราเอลก็สอยมิกซีเรียตก นี่เป็นครั้งแรกที่ F-15 ปะทะมิกซ์ในสนามรบจริง โลกได้เห็นแล้วว่าไม่ว่า F-15 จะเจอกับมิกซ์กี่ครั้ง F-15 ก็จะชนะ โมเช่เมลนิกกลายเป็นนักบินคนแรกที่แสดงให้โลกเห็นถึงอำนาจทำลายล้างของเครื่องบินใหม่ ผมภูมิใจและดีใจที่ได้เป็นคนแรกที่พิสูจน์ประสิทธิภาพของมันในสนามรบนะครับ ผมภูมิใจมาก เครื่องมิกเจ้าเวหา ราชาในเวียดนามถูกสอยลงจากฟากฟ้า ในอีก 5 ปีถัดมาเมลนิกกับนักบินอิสราเอลคนอื่น ใช้อาวุธทุกอย่างที่มีอยู่ในคลังสรรพาวุธของ F-15 จนยิงมิกตกกว่า 60 ลำ ในฐานะนักบิน F-15 เราตามข่าวกองทัพของอิสราเอลอย่างใกล้ชิด ผมไม่คิดว่าในปี 1980 จะมีนักบินในโลกเสรีที่แกร่งใจเครื่อง F-15 ในการต่อสู้ตัวต่อตัวนะครับ มันสามารถเอาชนะเครื่องบินทุกชนิดในโลก ทุกที่ทุกเวลาคำถามเดียวก็คือมันจะสู้ได้ดีจนชดเชยข้อเสีย ด้านขนาดของมันที่เป็นเครื่องบินขนาดใหญ่หรือไม่ และอิสราเอลก็แสดงให้เห็นว่ามันชดเชยได้ ดูเหมือน F-15 จะเป็นอาวุธสมบูรณ์แบบ สมบูรณ์ซะจนกองทัพสหรัฐตัดสินใจให้ F-15 ทำภารกิจที่ลำบากที่สุด เพื่อเอาชนะอวกาศ ปี 1985 เพนตากอนกองทัพดำเนินนโยบายตอบโต้ด้านสงครามเย็นกับสหภาพโซเวียตมาเกือบ 40 ปีแล้ว ตอนที่ยังมีสงครามเย็น
เรากับโซเวียตทำการแข่งขันกันทางด้านว่าใครจะเป็นคนที่เก่งกว่ากัน พลตรีวิลเบิร์ตดีเพียสันเป็นผู้บังคับบัญชาศูนย์ทดสอบการบินแห่งฐานทัพเอ็ดเวิร์ดแคลิฟอร์เนีย โซเวียตได้สร้างจักรวรรดิขึ้นพวกเขาขยายดินแดนตามชายแดนรัสเซียและพวกเขาก็ต้องการที่จะปกป้องมันพวกเขามีฐานมากพวกเขายังคงเน้นไปที่การขยายดินแดนต่อไปหรือปกป้องดินแดนที่มีอยู่รัสเซียพบกับสหรัฐสายลับต่อสายลับแต่ละฝ่ายอยากจะควบคุมพื้นที่ซึ่งอยู่สูงขึ้นไปอวกาศโซเวียตส่งดาวเทียมขึ้นสู่อวกาศบ่อยมากพวกเขาถ่ายภาพและภาพก็ยิ่งแม่นยำขึ้นจนตามดาวเทียมฐานของสหรัฐทันพวกเขาสามารถปล่อยดาวเทียมขึ้นไปได้ในไม่กี่ชั่วโมงและปล่อยได้มากมายเพนตากอนมองว่าดาวเทียมเหล่านี้เป็นภัยคุกคามต่อความปลอดภัยในระดับชาติพวกเขาสามารถยิงมิสไซล์ต่อต้านดาวเทียมขึ้นไปพวกเขาจะยิงและเคยยิงดาวเทียมซึ่งถูกส่งไปเพื่อการทดสอบมาแล้วพวกเราก็อยากจะมีอาวุธที่สามารถยิงดาวเทียมให้ร่วงลงมาได้แต่เราไม่มีอาวุธที่สามารถยิงจากดาวเทียมไปสู่ดาวเทียมดังนั้นเราจึงลองใช้ F-15 ในทฤษฎี F-15 ทำได้มันมีกำลังมากเพียงพอที่จะขนจรวดน้ำหนัก 3,000 ปอนด์และมันสามารถขึ้นไปได้สูงและมันมีความเร็วมากพอที่จะยิงจรวดซึ่งขนขึ้นไปได้จนจรวดนั้นออกสู่อวกาศมันเหมือนนิยายวิทยาศาสตร์แต่ว่ามันเป็นแผนการจริงซึ่งมีเดิมพันที่สูงหากสำเร็จจะทำให้โซเวียตทบทวนโครงการดาวเทียมสอดแนมทั้งหมดล้มเหลวจะทำให้ไม่อาจตรวจสอบโครงการเหมือนเคยมันเป็นเรื่องที่พูดง่ายแต่ทำได้ยากมากคุณจะต้องทำงานได้อย่างสมบูรณ์แบบเพราะว่าสิ่งนั้นเร็ว 17,000 ไมล์ต่อชั่วโมงหมายถึงดาวเทียมที่โคจรอยู่มันเร็ว 17,000 ไมล์ต่อชั่วโมงคุณไม่อาจบินสูงที่ x ฟุตแล้วเลือกซ้ายขวาไม่อย่างนั้นมันจะเลยผ่านคุณไปก่อนได้ทำอะไรดาวเทียมทดสอบที่จะถูกทำลายเป็นดาวเทียมวิจัยรุ่นเก่าของอเมริกาชื่อ P781 คนที่ถูกเลือกให้ทำลายมันก็คือพลตรีเพียสันตอนพวกเขาถามผมว่าผมจะไปทำได้ไหมผมใช้เวลาไม่ถึง2 มิลลิวิเพื่อตอบผมอยากมีส่วนร่วมในเรื่องนี้เพราะอวกาศเคยเป็นที่ที่ผมคิดว่าจะเป็นสมรภูมิอีกต่อไป13 กันยายน ปี 1985 ฐานทัพอากาศแวนเดนเบิร์กแคลิฟอร์เนียตอนนั้นเป็นเวลาเที่ยง 40 เพียสันนั่งอยู่ในเครื่อง F-15 โดยมีมิสไซล์ยาว 18 ฟุตหนัก 2,000 ฟุตอยู่ข้างใต้เครื่องของเขาผมทุ่มเทเพื่อทำความเข้าใจมันและตรวจดูว่าเราไม่ได้ลืมอะไรพอถึงวันที่คุณต้องทำคุณก็ไม่ควรมาคิดแล้วคุณต้องลงมือเที่ยง 58 เพียสันขึ้นบินนี่เป็นภาพเหตุการณ์จริงจากเครื่องของเขาดาวเทียมอยู่สูงจากพื้นดินราว 345,000 ฟุตเคลื่อนที่ด้วยความเร็ว 23,000 ฟุตต่อวิเมื่อเครื่อง F-15 อยู่สูง 30,000 ฟุตเพียสันมีเวลาเพียง 10 วินาทีเพื่อยิงมิสไซล์หากเขาพลาดโอกาสเขาจะไม่มีโอกาสอีกเมื่อบินขึ้นสู่ฟากฟ้าเพียสันดึงเครื่อง F-15 ให้ขึ้นไปอีกที่ 35,000 ฟุตเขายิงอุปกรณ์อินฟราเรดทางด้านหน้าของจรวดจะนำทางมัน
ขณะที่มันอยู่บนฟ้าเครื่อง F-15 สามารถทำในสิ่งที่เครื่องบินอื่นทำไม่ได้ทะยานสู่สวรรค์ ขณะที่จรวดบินไปมันก็ก่อให้เกิดกลุ่มควันขนาดใหญ่ และผมมองส่งมันเท่าที่ทำได้ มันเป็นภาพติดตาผมยังจำได้ไม่ลืมดีมากมันต้องอย่างนี้สิมันเป็นช่วงเวลาที่สุดยอดที่สุดเลยเพราะว่าเราต้องทำงานหนักต้องฝึกหนักและต้องซ้อมอย่างหนักเพื่อให้เรื่องนี้กลายเป็นเรื่องที่ผมทำได้อย่างง่ายดายแต่ว่าในวันจริงมันดูเหมือนง่ายผมรู้สึกดีมากดีเหลือเชื่อการยิงดาวเทียมตกเป็นการส่งข้อความให้โซเวียตอย่างชัดเจนเราบอกโซเวียตว่าพวกเขาไม่ควรใช้มันในกิจการของทางทหารเพราะว่าเราจะขัดขวางและอย่างน้อยเราก็แสดงให้พวกเขาเห็นแล้วด้วยนะด้วยความสำเร็จนี้ดูเหมือน F-15 จะทำได้ทุกอย่างแต่อุปสรรคใหญ่ยังรอมันอยู่เบื้องหน้าเกือบ20 ปีหลังจากที่มันถือกำเนิด F-15 พิสูจน์ตัวเองกับกลุ่มคนที่ให้ชีวิตแก่มันแต่ไม่มีทหารอเมริกันเคยใช้ F-15 ในการรบอย่างสิงหาคมปี 1990 ทหารอิรัก 100,000 นายรุกล้ำเข้าไปในประเทศคูเวตผู้นำอิรักซัดดัม ฮุสเซนต้องการน้ำมันและเลือด39 ประเทศปฏิญาณจะปลดปล่อยคูเวตจากมือฮุสเซนสงครามอ่าวครั้งแรกบังเกิดขึ้นโดยมีสหรัฐเป็นผู้นำเราไม่ยอมรับความรุนแรงที่จะคุกคามเสรีภาพเรากองทัพพันธมิตรวางแผนโจมตีทางอากาศเต็มกำลังพวกเขาเรียกมันว่าพายุทะเลทรายงานแรกของปฏิบัติการพายุทะเลทรายก็คือควบคุมน่านฟ้าให้ได้ และ F-15 ได้รับบทบาทเป็นผู้นำ17 มกราคม ปี 1991 สงครามอ่าวครั้งแรกเปิดฉากมี F-15 Eagle 8 ลำบินขึ้นสู่ฟ้าหน่วยทิ้งระเบิดพิเศษของพันธมิตรตามไปเบื้องหลังจุดมุ่งหมายในการทำภารกิจของผมก็คือนำอีเกิลไปที่แนวหน้าเป้าหมายอยู่ที่ก่อนถึงแนวหน้า100 ไมล์เราต้องเคลียร์อากาศยานทุกลำในน่านฟ้านั่นร้อยเอกชักแมคกิวเป็นนักบินแลกเปลี่ยนกับกองทัพอากาศและเป็นผู้บังคับบัญชาภารกิจในพายุทะเลทรายเราต้องปกป้อง F-16 60 ลำ F-16 บรรทุกระเบิดหนักถึง 2,000 ปอนด์เพื่อนำไปสู่ฐานทัพอากาศและกับศูนย์อาวุธอัลทาคัดดัม45 ไมล์ทางตะวันตกของแบกแดดอัลทาคัดดัมเป็นที่ที่ทางกองทัพกลัวว่าซัดดัม ฮุสเซนอาจเก็บอาวุธเคมีหรืออาวุธเชื้อโรคเอาไว้กองทัพพันธมิตรจะต้องหาทางแก้ไขผลลัพธ์ของอาวุธเคมีหรืออาวุธเชื้อโรคที่อาจเก็บอยู่ที่นั่นนะคะมีบางอย่างในอัลทาคัดดัมด้วยกองทัพอากาศอิรักสงครามกับอิหร่านทำให้พวกเขาเป็นนักรบที่เก่งกาจกองทัพอากาศอิรักเป็นกองทัพที่ยิ่งใหญ่เป็นกองทัพอากาศอันดับ4หรือ5ของโลกพวกเขามีเครื่องบินที่ล้ำสมัยอยู่มากมายเรารู้ว่าพวกเขามีเครื่องมิก29เราจึงคิดว่าน่าจะมีการรบทางอากาศ20 ไมล์ทางตะวันตกของเป้าหมายเครื่อง F-15 ได้รับข้อความเร่งด่วนจากศูนย์ควบคุมและดูแลอากาศยานพวกเขาบอกว่ามีเครื่องมิก29 2 ลำอยู่ทางใต้ของเป้าหมายผมตะโกนขึ้นไปในทันทีบอกว่าให้รีบไปเร็วๆตอนนั้นเราเปิด Afterburner Eagle เต็มกำลังซึ่งมันทำให้เราเร็วขึ้นและเราก็ไล่ตามพวกเขาไปแม็กกิวกับนักบินปีกซ้ายรู้ว่าพวกเขาตกลงสู่กับดักแล้ว
พวกเราถูกโจมตีจากภาคพื้นดินด้วยมิสไซล์สู่อากาศ ตอนแรกเราระเบิดมัน เราคิดว่าโอ้โหไม่จริงนะมันไม่มีนี่นะ แต่ว่ามีบางอย่างอยู่ เราจึงถูกหน่วยต่อต้านอากาศยานโจมตีอย่างหนัก เมื่อแม็กกิลกับลูกทีมมัวแต่ยุ่งหลบมิสไซล์เครื่องมิกก็บินเข้ามา พวกเขาเปลี่ยนจากบินวนมาอยู่ด้านหลังเรา เราต้องต่อสู้ ผมเห็นเครื่องลำหนึ่งเข้าใกล้มาด้วยความเร็ว 1,295 น็อต เรากำลังจะปะทะกัน ผมมีเวลาไม่มาก มิกของอิรักอยู่ห่างไม่กี่วิแม็กกิลล็อกเป้าหมายของเขาและยิง First missile. มิสไซล์ลูกแรกกดลงต่ำแล้วเชิดหัวขึ้น แล้วโดนเครื่องมิกไปตรงที่ปีกขวา ตอนที่ผมยิงมิสไซล์ลูกที่สองทุกอย่างก็เงียบสงัด ผมรู้ว่าเคลื่อนที่อยู่ แต่ผมไม่รู้สึกว่าผมเคลื่อนที่ ผมเห็นมิสไซล์ออกไป ผมเห็นมันกำลังลอยออกไป อาจจะสักประมาณ 4-5 วิ แล้วก็มันเหมือนกับมีใครสักคนเอาฉาบขึ้นมาตี ผมได้ยินเสียงอีก และมันดูรวดเร็วมาก จากนั้นคนก็รู้สึกตัว และพอมองไปที่มิกพวกเขาอยู่ต่ำกว่าเครื่องของผมราว 9,000 ฟุต มันระเบิด ไม่ถึง 10 นาทีหลังจากพบเครื่องมิกแม็กกิลสามารถทำลายศัตรูของเขาได้ ในที่สุดอเมริกาก็ใช้เครื่อง F-15 ในการรบจริง The F-15. เครื่อง F-15 สามารถทำลายภัยคุกคามจากมิกซ์ของอิรักทั้งหมด หลายนาทีต่อมาหน่วยโจมตีของพันธมิตรที่เหลือก็มาถึง พวกเขาโจมตีอัลทาคัดดำและเป้าหมายทางการทหารอื่นๆ พวกเขาสิ้นหวังเราทำลายเครื่องบินพวกเขา 34 ลำใน 2-3 คืนแรก หลังจากนั้นการรบบนฟ้าก็จบลง ปฏิบัติการพายุทะเลทรายเป็นการรบทางอากาศที่มีประสิทธิภาพที่สุด Iraqi early. ระบบเตือนภัยของอิรักล้มเหลวอย่างสิ้นเชิง กองทัพอากาศของพวกเขาไม่ทันได้ตั้งตัวเลย นายพลชวาสคอฟผู้บังคับการเดิมพันอย่างสูง ในการเคลียร์เครื่องมิกซ์ทั้งหมดจากน่านฟ้าของอิรักทำให้สหรัฐกับกองทัพพันธมิตรเคลื่อนเข้าไปทางพื้นดินได้อย่างสบาย เมื่อทัพฟ้าถูกทำลายกองพันทั้งหมดของทหารอิรักก็ยอมแพ้ต่อกองทัพพันธมิตร จุดหมายของปฏิบัติการนี้ไม่ใช่สู้อย่างยุติธรรม แต่จุดหมายของเราก็คือต้องได้ชัยชนะอย่างเด็ดขาดด้วยความเร็วอย่างที่สุดด้วยนะครับ หลังสงครามอ่าวดูเหมือน F-15 จะสามารถครองท้องฟ้าได้ตลอดไป แต่มันจะได้รู้ว่าบางครั้งยิ่งสูงเท่าไหร่ยิ่งเจ็บมากเท่านั้น 2 พฤศจิกายน ปี 2007 F-15 ลำหนึ่งกำลังฝึกบินตามตาราง และก็เกิดเรื่องไม่คาดคิดขึ้น ไม่กี่นาทีหลังเครื่องขึ้น เครื่องก็เริ่มแตกเป็นชิ้น เขากำลังเลี้ยวตอน 6G และจุดเริ่มต้นของการแตกเป็นชิ้นๆก็คือห้องนักบินแยกออกจากตัวเครื่อง นักบินดีดตัวออกเขาบาดเจ็บแต่ดีดตัวออกมาได้ เครื่อง F-15 ตกลงในแถบชนบทของมิสซูรีที่เป็นการตกครั้งที่ 6 ในรอบ 5 ปี กรรมการตรวจสอบไปสำรวจที่เกิดเหตุ และค้นพบความจริงบางอย่าง กรรมการตรวจสอบพบว่าชิ้นส่วนหลัก2 ชิ้นที่เชื่อมต่อห้องนักบินกับตัวเครื่องเสื่อมสภาพ เมื่อพวกมันเสื่อมตัวเครื่องก็จะแยกจากกัน ไม่มีเครื่องบินลำใดในโลกชนะ F-15 ได้ แต่มีอย่างหนึ่งที่ F-15 เอาชนะไม่ได้ เวลา ในตอนนั้นเครื่องบินลำนั้นมันทำภารกิจมากว่า 30 ปีแล้วเครื่องบินมีอายุและพวกมันอาจจะมีปัญหาโครงสร้างเมื่อใช้งานหนักเกินไปต้านแรงจีมากไปหรืออย่างอื่น การดูแลเครื่องอายุ 30 ปีให้ใช้งานได้นั้นไม่ง่ายเลย ต้องใช้ชายและหญิงกว่า 160 คนเพื่อดูแลแต่ละจุดก่อนเครื่องบินจะขึ้นฟ้า
ลองนึกว่าทั้ง 15 ลำ เป็น Lamborghini ยุค 1980 คุณเอารถ Lamborghini ไปวิ่งความเร็ว 150 ไมล์ต่อชั่วโมงในสนามทุกวัน การทำแบบนั้นหากเป็นพลเรือนจะเป็นเรื่องสิ้นเปลืองมาก พวกเราทำการตรวจสอบมากมายทุกครั้งที่พวกเขาลงมาต้องใช้2-3 ชั่วโมง ต้องตรวจเรื่องเล็กน้อย ตั้งแต่ตำหนิบนแผงรอยแตกบนแผงจนถึงตรวจวัดค่ามาตรฐานของเครื่องบินหลังลงมาครับ Our minimum เราเคยใช้เวลาน้อยที่สุด 2 ชั่วโมงครึ่ง สิ่งที่เราทำเป็นคำสั่งโดยตรงจากสำนักเลขาธิการของกองทัพอากาศ พวกเขาสั่งกองทัพโดยบอกว่า นี่คือขั้นตอนที่คุณต้องซ่อมบำรุงเครื่องบิน หลังอุบัติเหตุในปี 2007 กองทัพอากาศสั่งให้มีการตรวจสอบอย่างละเอียดทันทีคู่มือตรวจสอบแบบใหม่มาช้าเกินไปจนช่วย F-15 ในมิสซูรีไม่ทัน แต่พวกเขาอาจช่วยได้อีกหลายชีวิต มีเครื่อง F-15 ประจำการอยู่ 670 ลำ หลังการตรวจสอบกองทัพอากาศสั่งไม่ให้เครื่องเกือบ 300 ลำออกบิน เครื่องบินรบที่มีความเร็วสูงสามารถทำงานได้ถึงจุดหนึ่ง หลังจากนั้นต่อให้คุณปรับปรุงมันทุกส่วนโครงสร้างของมันกับความเชื่อมั่นก็ไม่มั่นคงแล้วล่ะค่ะ ต่อให้คุณใช้เครื่องนี้ต่ออีกสัก 2-3 พันชั่วโมงก็ตาม F-15 อาจเป็นสุดยอดเครื่องบินรบบนโลก แต่เหมือนฟ้าเล่นตลกสุดยอดมาตรฐานของมันทำให้ตัวมันล่มจม เมษายนปี 1997 มาริแอตตา จอร์เจีย ที่โรงงานผลิตของล็อกฮีดมาติน กองทัพอากาศเผยอาวุธใหม่ล่าสุด F-22 Raptor จุดหมายในการเริ่มต้นวิจัยเครื่อง F-22 ก็เพื่อสานต่อความเป็นสุดยอดของ F-15 ในเรื่องที่เป็นสุดยอดเรื่องเครื่องบินรบของโลกซึ่งมีความก้าวล้ำยิ่งกว่าเครื่องบินรุ่นใดๆของสหภาพโซเวียตหรือของประเทศอื่นบนโลก เหมือนที่เครื่อง F-15 ปรับปรุงทุกอย่างในห้องนักบิน F-22 ก้าวล้ำ F-25 ไปอีกขั้นโดยปรับปรุงจอแสดงภาพในห้องนักบินเครื่อง F-22 ยังมีถังน้ำมันเชื้อเพลิงที่ใหญ่กว่าเดิมและมีอาวุธมากกว่าเดิมด้วยซ้ำเครื่อง F-22 ยังทำให้เกิดมาตรฐานใหม่ มันมีความคล่องแคล่วมากกว่าเดิมว่องไวกว่าเครื่อง F-15 มันจะมีเทคโนโลยีสเตลที่หลีกเลี่ยงการตรวจจับซึ่งทำให้เรดาร์มองเห็นมันได้ยากขึ้น เทคโนโลยีของ F-22 วิเศษมาก แต่มันมีต้นทุนสูง F-22 1 ลำมีราคา$412 ล้านซึ่งมากกว่า F-15 ถึง 10 เท่าสหรัฐอเมริกาค่อยๆปลดประจำการเครื่อง F-15 แต่คำสั่งซื้อจากประเทศอื่นจะทำให้ลายการผลิตเปิดถึงปี 2019 จะมี F-15 กว่า 1,200 ลำประจำการอยู่ทั่วทุกมุมโลก รวมไปถึงสหรัฐ ซาอุดิอาระเบีย อิสราเอล ญี่ปุ่น และเกาหลีใต้ เครื่อง F-15 ยังคงกำลังรบหลักของทุกประเทศที่ซื้อมันไปมันยังคงเป็นส่วนหนึ่งของกองทัพอากาศอยู่ดีนั่นแหละค่ะมันเป็นเครื่องบินรบที่สุดยอดที่สุดที่โลกเคยมีมา และมันยังคงทิ้งตำนานเอาไว้ ตำนานของเครื่อง F-15 ก็คือการได้ตระหนักว่าเราไม่ควรมองข้ามความสำคัญของกองทัพอากาศตอนนี้ F-15 ได้ชัยชนะบนฟ้าหรือทำลายเครื่องบินชนิดอื่นมากกว่า104 ครั้งมันไม่เคยแพ้เลย อัตราสำเร็จก็คือ104-0ไม่เคยมีมาก่อนในการรบบนฟ้าครับ F-15 ไม่เหมือนเครื่องบินรบอื่นที่มีมาก่อนหน้ามันร้ายกาจกว่าและอันตรายกว่ามันกรีดทางให้กองทัพอากาศสหรัฐกลายเป็นกองทัพอากาศที่อันตรายที่สุดในโลกที่เคยมีมาและทำให้พันธมิตรมีอำนาจทำลายด้วยจนกว่าจะมีเครื่องอื่นที่เร็วกว่าแกร่งกว่าหรืออันตรายกว่า F-15 ยังคงเป็นราชาแห่งฟากฟ้า